อัปเดตล่าสุดในวันนี้ 16 ไปจนถึง 18 กรกฎาคมนั้นปริมาณฝนจะลดน้อยลงเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดกำลังอ่อนร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมาสปป.ลาวและเวียดนามตอนบนทำให้ปริมาณฝนลดลงจับตาในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้เริ่มมีสัญญาณของการก่อตัวพายุมากยิ่งขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกและคาดว่าพายุลูกนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยฝนจะตกหนักเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 ไปจนถึงประมาณวันที่ 26 กรกฎาคมรับมือ